สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องสอนพับเหรียญโปรยทานและประดิษฐ์นะคะคลิปนี้จะมาสอนพับเรือจากกระดาษนะคะง่ายมากนะคะกระดาษแบบนี้กระดาษ A4 ค่ะนี่นะคะง่ายมากเรือแบบธรรมดาของเรานะคะพับแล้วเอาไปลอยน้ำได้ตุ้มป่องนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ